มารู้จักกับจักรยานไฟฟ้ายาเดียรุ่น G40 กันหน่อยครับ โดยการออกแบบที่มีความน่ารักทันสมัย มีความสดใสและกระทัดรัดในตัว ไฟหน้าเป็น LED แบบ 3 ดวง ส่องสว่างได้ไกล แม้เดินทางในตอนกลางคืนก็ยังปลอดภัยสบายหายห่วงเลยครับ ตัวระบบกันน้ำ IPX6 ป้องกันการเกิดสนิม กำลังไฟฟ้าที่เสถียรและมีประสิทธิภาพ ทดสอบการสั่นสะเทือนมาแล้ว 400,000 กว่าครั้ง ระบบปลดล็อกอัจฉริยะ การ์ด NFC ปลดล็อกด้วยการสัมผัสเพียงแค่ครั้งเดียว ตัวเบาะฟองน้ำยืดหยุ่นและคืนทรงทันที ตัวโชคเป็นโชคไฮดรอลิก สะดวกสบายและปลอดภัยไปด้วยกันกับจักรยานไฟฟ้ายาเดียรุ่น G40 ครับ